วัสดีครับวันนี้ผมมาที่สนามบินนะครับที่จังหวัดแม่ฮ่องสอนนะครับเรื่องคือผมรับงานเกี่ยวกับงานหนึ่งนะครับปลายเดือนที่จะถึงแล้วปรากฏว่าสิ่งที่ผมเป็นห่วงก็คือตามที่หลายๆท่านที่เล่นเกี่ยวกับเรื่องสื่อไร้สายทั้งหลายแหละจะทราบอยู่แล้วก็คือทางเขตสนามบินเนี่ยเขาจะปล่อยคลื่นรบกวนต่างๆไว้นะครับแล้วก็ทีเนี้ยระบบของผมในส่วนมากก็จะมักจะใช้เนี่ยครับตัวพ่วงต่อสัญญาณแบบเป็นชนิดไวเลสนะครับเนาะ แล้วก็หลายท่านอาจจะอยากจะรู้ตามผมแล้วใช่ไหมครับว่ามันส่งสัญญาณได้ไหมเพราะว่าเกรงว่ามันจะมีในส่วนของคลื่นรบกวนนะครับผมเลยได้ทำการมาทดสอบนะครับโดยที่ตอนนี้แหล่งจ่ายสัญญาณไฟเลี้ยงผมก็ใช้แบตเตอรี่ของรถยนต์นะครับจ่ายเลี้ยงบอร์ดคอนโทรลตัวนี้เล็กๆนะครับเอามาทดสอบแล้วก็ถ้าสังเกตไกลๆลิ้วดูนะครับระยะจากนี้ไปประมาณสัก60 เมตรไม่ต่ำกว่านี้นะครับผมอยู่นู่นนะครับตำแหน่งที่ผมจะตั้งร้านขึ้นมานะครับเอาละทีนี้ผมจะคอนโทรลที่นี่ดูนะครับเราเริ่มจากปล่อยแสงป้างสังเกตไกลๆนะครับมันก็ตอบสนองดีอยู่นะครับตัวที่นู่นก็นะครับเปลี่ยนแสงไปตามนะครับนั่นนะครับก็สรุปก็คือไม่มีผลนะครับไม่มีผลกับตัวปล่อยสัญญาณไวเลสนะครับเนี่ยครับเปิดปิดได้นะครับเปิดปิดได้แล้วก็ตัวรับสัญญาณนะผมยังเอาไว้ใกล้ๆจุดที่ผมเอาวางแบตเตอรี่ด้วยซ้ำนะครับอยู่ที่พื้นข้างล่างนู่นครับแต่ในวันงานจริงๆผมจะยกมันขึ้นสูงเพื่อให้ตัวรับสัญญาณ Wi-Fi นะครับมันไวเลสเนาะไม่ใช่ Wi-Fi นะมันจะได้ไม่มีปัญหานะครับก็สรุปงานนี้ผ่านนะครับผ่านสบายเลยนะครับก็แหล่งจ่ายไฟผมที่นู่นไม่ใช่ไฟฟ้านะครับผมก็ใช้แบตเตอรี่ตัวหนึ่งแล้วก็ซื้ออินเวอร์เตอร์นะครับอินเวอร์เตอร์มาตัวหนึ่งแล้วก็มาคีบจ่ายทดสอบได้เลยนะครับโอเคขอบคุณนะครับที่ติดตามรับชมนะครับถ้าชื่นชอบก็อย่าลืมกดติดตามนะครับผมครับขอบคุณมากครับผมสวัสดีครับ